ที่2เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณสุภกรอักษรสว่างนะครับท่านก็เป็นรองประธานกรรมการสถาปนิกทักษิณซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในครั้งนี้เราได้เชิญท่านมาเพื่อจะมาพูดถึงในแง่มุมต่างๆของการปฏิบัติวิชาชีพนะครับคุณสุภกรอักษรสว่างจากบริษัท Planning and Mapping Consultant จำกัดนะครับอยู่ที่หาดใหญ่นะครับซึ่งผลงานทั้งทางด้านออกแบบการคอนซัลท์ของท่านก็ปรากฏอยู่หลายๆที่ทั้งในจังหวัดสงขลาเองและจังหวัดอื่นๆแล้วก็ที่ผมเคยทราบก็คือมีการปฏิบัติงานร่วมกับต่างประเทศด้วยนะครับก็กล่าวถึงประวัติของท่านเพียงคร่าวๆนะครับโดยสังเขปเล็กน้อยคุณสุภกรอักษรสว่างจบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับซึ่งก็เป็นโรงเรียนดังระดับภาคใต้แล้วก็ปริญญาตรีจากฟิลิปปินส์และปริญญาโทก็จากฟิลิปปินส์นะครับปัจจุบันเป็นวุฒิสถาปนิกนะครับทีนี้ในช่วงของการทำงานตั้งแต่เป็นบริษัทเราจะเรียกสั้นๆว่า PMC นะ Planning and Mapping และ Consultant นะครับก็มีอะไรบ้างแง่มุมไหนบ้างที่ขออนุญาตเรียกอาจารย์เล็กนะครับอาจารย์เล็กจะมาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรคุณสุภกรอักษรสว่างครับก็ขออภัยด้วยนะครับมีเรื่องพอดีผมเตรียมไอ้ตัวนี้มาแต่ก็ใช้ลิงก์ทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่บอกว่าให้เพื่อนมาพูดจริงๆผมก็ถ้าวิทยากรก็ผมอายุเยอะที่สุดนะครับนะครับก็ดูเป็นแบบฟังเรื่องโบราณแล้วกันนะครับแก่ๆครับก็แนะนำตัวนะครับก็จริงๆสุภกรอักษรสว่างเล็กๆก็ได้นะครับก็อยู่หาดใหญ่นะครับก็ไม่มีอะไรครับก็จบปวชนะครับเรียนไปเรื่อยๆนะครับชอบเรียนหนังสือปวชปวสนะครับไม่ได้มาทางเอกทรานส์ก็ปฏิบัติวิชาชีพก็ช่างเทคนิคสถาปัตยกรรมแต่ก็เป็นซับเบสหรือว่าเป็นพื้นฐานให้ประกอบวิชาชีพในภูธรได้เป็นอย่างดีครับผมเตรียมมาสัก5 เรื่องนะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์แต่ว่าไม่ได้เป็นคนมีงานดีนะครับก็เราก็ปฏิบัติวิชาชีพอยู่ในภูธรคงจะเลือกอะไรได้ลำบากนะครับเมื่อกี้ก็คุณเจมส์เหมือนกันนะครับว่าก็บ้านๆนะครับเราคนบ้านๆมันมีงานแรกๆนะครับที่ตอนนี้ก็คือตั้งแต่ปีออฟฟิศก็เปิดตั้งแต่2003นะครับจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็เข้ามาเปิดออฟฟิศก็2003ก็นี่ก็ถ้าเป็นเด็กๆก็ประมาณสักป.6นะครับถ้ายังไม่จบปริญญาตรีนะครับก็10 ปีประมาณนี้นะครับก็เราอยู่กันสัก20 คนได้นะครับตอนหลังๆก็ชักเยอะนะครับแฮนเดิลต่อเดือนก็ค่อนข้างเยอะก็หนาวหัวเรื่องเมาครับก็เป็นง่ายๆนะครับถ้าจะไปดูผมจริงๆผมชอบถ่ายรูปนะครับรักครอบครัวแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ทำงานมากนักนะครับเที่ยวชอบเที่ยวก็ชอบถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับสุภกรเป็นง่ายๆมันมีล่าสุดไปดูแสงเหนือครับผมก็ว่าเราก็น่าเจอใครก็จะคุยถึงแสงเหนืออยู่เดือนกว่าก็บอกว่าไปน่าสนใจนะครับขับรถไปใช้เงินไม่ได้เยอะแล้วก็นอนตรงไหนก็ได้ผมพาลูกไปภรรยาไปก็นอนข้างทางนะครับแล้วก็ล่าแสงเหนือกันก็สนุกดีนะครับแล้วก็เราก็เปลืองเยอะหน่อยเพราะงั้นเราก็จะไม่มีทริปประเภทต้องไปกับทัวร์มากนะเพราะเราก็บริหารบัดเจ็ตก็ต้องพาลูก2 คนไปนะครับ PMC ทำงานเอาเป็นงานราชการนะครับบางทีบางมุมมองมันอาจจะเปลี่ยนไปจากไอ้ที่เคยฟังนะครับโรงแรมก็มีโรงพยาบาลก็มีแต่ว่าคัดมาว่าจริงๆไอ้คนไอ้งานพันราชการนี่มันแปลกๆไอ้ที่ออฟฟิศแฮนเดิลอยู่นะครับจริงๆออฟฟิศเราก็70%ก็เป็นงานราชการอีก30%ก็เป็นงานเอกชนแล้วมันก็2,000นี้มันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงมันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมคนละตัวกันนะครับเราทำอาคารเนี่ยนะครับก็ขอนิดหน่อยมี SA การช่างเป็นผู้รับเหมาซึ่งเหมือนอย่างน้องเมื่อกี้โจก็บอกว่าจริงๆบริบทของสถาปนิกมันต้องช่วยกันหลายอย่างทั้งคนคุมงานทั้งผู้รับเหมาถ้ามันตกมือพร้อมกันแล้วมันดีมันก็โชคเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันไปได้ผู้รับเหมาที่มันไม่ดีแล้วเราคอนโทรลอะไรไม่ได้
มันก็เป็นเรื่องไปนะครับตอนนั้นเราทำงานกีฬามหาลัยนะครับแล้วก็ให้เราทำซึ่งผมยังคุยกับน้องๆแล้วคิดว่าจริงๆเรียนมามันก็เรียนหลายๆโปรเจกต์นะบางคนก็ได้ทำบ้านทำโรงแรมบางคนทำทีสิทธ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพอจบมาก็ไม่เคยได้ทำทีสิทธ์ที่ทำน้องๆก็บอกพี่ของพี่ก็ทำหมดแล้วก็เราแก้ปัญหาปากท้องไปเรื่อยนะครับก็ได้ทำอาคารชุดนี้นะครับก็เป็นโรงยิมนาเซียมนะครับมีสนามกีฬามีอัศจรรย์นู่นนั่นนี่นะครับจริงๆก็คือมันเป็นวางผังมันก็จะดูแปลกๆนะครับจริงๆแล้วในอาคารเดิมถ้าใครเคยไปหัดใหญ่ก็จะมีของมอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มันมีสระเด็กอยู่ตรงนี้แล้วก็แกนมันก็เป็นเพี้ยนยังไงไม่รู้ครับแล้ว TOR มันก็บอกว่าให้ทำสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่50 เมตรนะครับแล้วก็ปรับปรุงยิมนาเซียมสร้างยิมนาเซียมขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับทำลานนู่นนั่นนี่ตรงนี้เดิมทีมันจะเป็นหญ้าเขียวๆอย่างเงี้ยพอตอนก่อสร้างมันก็กลายเป็นฮาร์ดคอร์ดไปแล้วก็ว่ากันไปแต่ว่าจริงๆมันเรนจ์มันกว้างมากที่จะเป็นคอนโทรลอะไรกับพวกราชการนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็เยอะแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือเงินเขามีอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นต้องจัดการบัดเจ็ตให้มันลงแต่ที่ร้ายกว่านั้นคือแบบเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วให้เวลาเรา90 วันนี่ครับวัฒนธรรมพวกนี้มันแปลกๆที่จริงๆบางคนผมก็ฟังน้องๆบอกว่าทำงานอยู่ปีนึงอะไรเงี้ยครับตอนหนึ่งโปรเจกต์แต่ผมมันไม่ค่อยได้เจอแบบนั้นนะครับ90 วันเผลอๆบางเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมแปลกๆมี60 วันเอาให้เสร็จด้วยแล้วเอาให้เสร็จทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทำแบบพีริมโน่นนั่นนี่คุยกันจนจบแล้วก็ทำราชการเสร็จเราก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันเร็วไปหมดนะครับก็เริ่มเบื่อๆนะครับว่าวัฒนธรรมนี่มันยังไงครับจริงๆพวกนี้วัฒนธรรมข้าราชการไม่ได้ตำหนินะครับเขาก็เป็นว่าทำเรียนแบบกันถ้าที่โน่นทำได้เขาก็จะลอกอะไรกันมานะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเราทำยิมนาเซียมตัวนี้นะครับปรับปรุงตัวนี้มันก็จะมีแต่รูปนะครับก็ตามเทรนด์นะครับก็perspective อะไรไปนะครับแล้วก็มีจัดได้อย่างใจบ้างนะครับไม่ได้อย่างใจบ้างก็ชอบถ่ายรูปนะครับก็ถ่ายเดิมทีตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ขึ้นมานะครับพอทำเสร็จก็กรรมการตรวจการจ้างเขาก็ไปกันเรื่องข้อเสียของเราก็คือพอเราทำแบบปุ๊บเราไม่ได้ไปควบคุมงานให้กับงานราชการเขาก็จะหาอีกคนหนึ่งมาคุมงานให้แทนซึ่งไอ้คนที่ตัดสินใจว่าเอาไม่เอาก็กลายเป็นกรรมการตรวจการจ้างแล้วทีนี้งานมันก็จะเพี้ยนไปหมดแม้แต่แพทเทิร์นวัสดุนะครับที่เราวางไว้พอไปถึงกรรมการตรวจการจ้างก็จะไปอีกแบบหนึ่งหรือในแบบที่เราเขียนต้องบอกว่าล็อกสเปคให้ระบุไปมากรายที่สุดพอเราระบุไปมันก็ต้องใส่โค้ดนัมเบอร์เพื่อให้ได้ดังใจแต่ไอ้ราชการมันก็บอกว่าอย่างนี้มันล็อกสเปคมันไม่เปิดกว้างผมก็เลยงงว่าแล้วมันจะคอนโทรลโปรดักชันให้มันไปได้อย่างที่ใจนึกได้ยังไงเวลาเราเลือกเราก็เลือกสีเลือกแพทเทิร์นให้มันลงใช่ไหมครับแต่พอไปราชการเขามองว่ามันต้องมีอะไรกันแน่ระหว่างดีไซเนอร์กับวัสดุนะครับมันก็เลยเพี้ยนไปหมดครับมันก็ได้เท่าที่ได้ก็เป็นบุญครับนะครับก็ทำมีสิ่งที่ท้าทายหน่อยก็คือจากสแปนในตรงนี้วิ่งเข้ามาเป็นอาร์ชนะครับแล้วก็สามทางจริงๆภูทรเราหางานระบบได้ยากนะครับเอนจิเนียร์งานระบบ Lighting Design นี่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นวิศวกรชอบผมไม่ได้ใจตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ตำหนิอะไรก็คือเรามีเทรนด์การทำงานว่าสถาปนิกต้องไปเปิดงานแล้วก็กลับมาให้เอนจิเนียร์แล้วเอนจิเนียร์ก็ส่วนมากก็ถ้าโบราณหน่อยก็จะเป็นอาจารย์ก็อยู่ในท้องที่แล้วก็สื่อสารกันบางทีก็ดูแบบเราออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับก็ต้องใช้ทักษะค่อนข้างเยอะถ้าสเกลมันเล็กก็โอเคผมก็ดูกันง่ายๆแต่พอมันสเกลใหญ่แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราเราก็ไม่เข้าใจเขาหรือบางทีเราบอกทำไมแค่นี้มองไม่ออกเลยเนี่ยนะครับแม้แต่เทคโนโลยีก็ต้องหลังๆก็มีสเก็ตอัพก็ต้องนั่งปิ้นให้ดูเพื่อให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะจริงๆเอนจิเนียร์บางทีมอง3 มิติไม่ออกนะครับเนี่ยมันก็ต้องมีการสื่อสารกันไฟฟ้าก็ว่าไปอย่างหนึ่งดวงโคมเราต้องเลือกแต่สุดท้าย
สายไฟนู่นนั่นนี่ก็ไม่รู้ระเกะระกะวางไว้ทั่วแต่ที่ผมผิดมนุษย์ก็คือผมไปเปลี่ยนแปลงระหว่างทางไม่ได้งานเอกชนยังพอดีนะเอาแวะกลับเข้าไปก็นั่นนี่นิดหน่อยก็เปลี่ยนพี่ไม่สวยเปลี่ยนเถอะแต่ราชการพอมันทำไม่ตรงแบบแล้วมันกลายเป็นคอร์รัปชันเขาก็เลยต้องให้ทำเสร็จในแบบถ้าเปลี่ยนต้องมีวัตถุประสงค์ที่เอ็กซ์ตร้าจริงๆถึงจะเปลี่ยนได้นะครับก็ทำอยู่10 กว่าปีก็กลับก็ได้ทำแบบนี้นะครับเปลี่ยนอะไรแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันสแปนแล้วก็มีอยู่3 ตัว80 เมตรมหาลัยเราต้องหลังคาสีฟ้านะครับอันนี้เป็นของอะไรจะมีพวกบับเบิ้ลอะไรเอามาใช้สระว่ายน้ำกลางก็เป็นตัวนี้ก็เท่ากับบังเท่ากับสุวรรณภูมิเดียวกันมันก็8 นิ้วนะครับนี่ก็คืองานหนึ่งครับถัดมาที่ออฟฟิศจะทำกันหลายคนนะครับเราอยู่กันเยอะแล้วเราก็ช่วยกันคิดบางคนลากได้เฉพาะช่วงต้นแต่พอช่วงกลางก็กลายเป็นอีกคนนึงแล้วนะครับเพราะว่าผมบริหารจัดการสตาฟเนี่ยมันไม่มีใครแฮนเดิลได้ตลอดทั้งหมดไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่าศักยภาพมันก็ไม่เท่ากันนะครับบางทีผมแฮนเดิลอยู่น้องๆอาจจะไปอยู่ช่วงกลางแล้วก็ท้ายมีคนมาปิดแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเขาลูกช้างก็เห็นว่าช้างนะครับก็งานแบบนี้ก็ถ้าเราไปพบข้างนอกก็จันดิการหรือคาบูเซอร์เอารูปคือเป็นงานออกเป็นแนวนามธรรมแล้วก็เอารูปอะไรถ้ามาเราก็พิจารณ์นะครับ SJ 3D จานสุเมธก็คือได้ใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ว่าคีย์มันคืออยู่ที่ว่าจะสื่อสารแล้วมันตรงหรือไม่ตรงแต่พอเราเป็นสถาปนิกสื่อสารตรงๆเราก็จะไม่ชอบเห็นปุ๊บช้าแต่ว่าไอ้โจทย์มันก็บอกว่าเทศบาลตำบลเขาลูกช้างมันเขียน TOR ว่ามีอัตลักษณ์อะไรพวกนี้นะครับก็จะคลี่คลายกับมันยังไงนะครับก็ได้ผู้รับเหมาคุณพิจิตรสุวรรณนะครับก็เป็นอยู่ท้องที่ในหาดใหญ่นะครับแล้วเราเนี่ยผมเมื่อกี้ฟังน้องเขา83 ล้านบาทผม8,400 ตารางเมตรละหมื่นก็นะครับเมื่อกี้30,000 กว่า 20,000 กว่านะครับเราตารางเมตรละหมื่นก็มันก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเสร็จเพราะเขาไปรับจ็อบแล้วแถมมันไม่มีเงินเซอร์พลัสมาให้ก็ต้องบริหารกันอยู่ในนี้นะครับที่คนพิการอะไรก็ให้มันเปลี่ยนไปก็ไปจับเรื่องนะครับอัตลักษณ์ที่เขามีอยู่นะครับพอดีผมคนบ้านๆนะครับผมชอบกรผมชอบเขียนกรจริงๆช้างเนี่ยมันจะมีช้างที่มีอัตลักษณ์ที่ดีมันมีตำราเขาเรียกพรมพงนะครับเขากล่าวไว้ว่าเช่นเล็บขนหนังฟันตาเนี่ยต้องเป็นสีขาวนะครับงาก็คือต้องเป็นสีไอวอรี่นะครับแล้วก็จับหลักๆตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เขาลูกช้างเนี่ยมันจะมีเจดีย์อยู่แล้วเมื่อก่อนคนก็นับถือกันมากแล้วก็หันไปทางทิศตะวันออกนะครับเราก็จับหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้รายละเอียดดูนะครับเช่นว่าอันนี้เรื่องกิมมิคเรื่องอัตลักษณ์นะครับก็จับฟอร์มช้างแต่พอดีว่าหันไปทางทิศตะวันออกตะวันตกก็โอเคโชคดีก็เอาด้านแคบเข้าไปเจอแดดนะครับด้านยาวเนี่ยเจอด้านเหนือใต้ก็โอเคระบายลมระบายอากาศมันก็โอเคนะครับแล้วก็จับสีจับเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นนะครับของแต่ละตัวก็เอามาใส่ในตัวอาคารพยายามคลี่คลายให้มันไปไกลๆจากช้างหน่อยแต่ก็พอดูกันก็ว่าช้างนะครับแล้วก็จับประติมากรรมนะครับที่6 ประการของหน่วยงานราชการที่มีอยู่นะครับเช่น rule of law transparency ความโปร่งใสและพวกนี้นะครับเอามาเป็นประติมากรรมนะครับจริงๆตรงนี้เราจะทำสัตว์ปัจจุบันเมื่อการเป็นหญ้านะครับแล้วก็ตัวช้างนะครับเอางาโน่นนั่นนี่มาสั่งนะครับแต่ก็โชคดีอย่างที่เรียนนะครับว่าเราได้มีตะวันออกตะวันตกนะครับเราก็ได้ด้านเหนือใต้ก็โอเคได้ระบายอากาศเหลือแอร์เสียโน่นนั่นนี่ครับก็หลักๆจริงๆก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อก่อน
เราก็นั่งคิดกันว่าเรานายกจะนั่งตรงไหนก็ไปนึกถึงจริงๆยุทธหัตถีก็จะมีเรื่องนั่งอยู่บนคอช้างก็จัดห้องตรงนี้นะครับตอนไปพรีเซนต์แกก็ชอบใจก็เอาจัดให้แกเหมือนนำทัพนะครับก็ไว้บริเวณนี้นะครับเราก็จัดก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับก็มีตาแววนะครับแต่เราไม่ละเมอก็โอเคก็พยายามจับโน่นจับนี่นะครับใส่เข้าไปในตอน perspective ตอนแรกมีคลิกคลายผมก็ผมก็ลองของผมนะครับว่าพวกทรงมันแบนยาวนะครับแล้วก็ขาช้างและไอ้ท้องตรงนี้มันอยู่ประมาณชั้น2ชั้น3ก็ยังคุยกันในออฟฟิศคุยกับหลายๆคนจะทำยังไงเราก็ไม่ได้ทริคว่าก็ทำเป็นเคอร์เทนวอลเป็นกระจกสีดำๆมันก็จับเชฟบางมองไม่เห็นมันก็มันก็ได้แล้วก็แก้กันไปนะครับมีคุณพี่เคยคุยให้ฟังว่าจริงๆถามปนิกมันก็ลองของมันไปเรื่อยมันไม่ใช้เงินคนอื่นแค่นั้นเองนะครับก็หลังๆก็จะไปถ่ายรูปหน่อยนะครับก็พอมีสาระนะครับอันนี้ก็คือตรงโคเชนวอลนะครับอันนี้ก็ได้เป็นท้องช้างนะครับนี่ก็จับซึ่งนะครับตอนทำตัวนี้ก็แคนเทลีพ่นทั้งยาวก็คุยกับเอนจิเนียร์ไว้นะครับก็พยายามช่วงนั้นคอมโพสิตแต่คอมโพสิตในงานราชการคือผมปฏิบัติวิชาชีพก็คือเวลาประมาณการนี่ต้องมีแบ็กอัพให้กับหลวงคือบ้านเราเหมือนกับไม่มีคนดีเลยในราชการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ความหมายผมคือเหมือนมีความกังวลว่าจะโกงกันมันก็เลยต้องสร้างระเบียบให้ผมไปรับงานราชการเนี่ยทราบไหมครับว่าผมต้องแสดงเหมือนเด็กนะครับเด็กส่งการบ้านครูเช่นผมถอดฐานล่างนะครับผมก็ต้องแสดงว่ากว้างยาวสูงทำเป็นช่อง Excel มาให้เป็นแบ็กอัพชีทนะครับเดี๋ยวนี้มีรีวิทขึ้นมาหน่อยก็โอเคแต่ว่าราชการก็ตามเราไม่ทันเขาก็จะกิ๊กปุ๊บไม่ได้เราก็ต้องทำเป็นเหมือนส่งการบ้านครูกว้างคูณยาวคูณสูงออกมาเป็นปริมาตรเท่าไหร่ในราคาที่เราต้องหามาให้เขาก็ต้องมีรายที่1รายที่2รายที่3ถ้าไม่มีก็ต้องไปเอาของพาณิชย์จังหวัดมาแล้วเอามาใส่เป็นแบ็กอัพให้เพื่อให้เขาตอบได้ว่าไอ้เงินที่เขาเสียไปเนี่ยมีแบ็กอัพไม่ตกไปอยู่ในเงินคนอื่นและไอ้ระเบียบมันเขียนไว้มันก็กลายเป็นกฎหมายนะครับเสร็จมันก็จะมีกรรมการราคากลางมาเช่นถ้าให้เงินไปเยอะแสดงวิธีทำที่มันผิดมันก็ต้องเรียกเงินคืนกับก็เป็นผิดวินัยอะไรบ้างซึ่งผมว่าฐานคิดมันก็แปลกๆนะครับมันแต่ว่าก็เข้าใจว่าเขาคุมคนหมู่มากนะครับคุณทุนทั้งประเทศบางที่เขาก็ไม่งั้นเราคงไม่ได้ยินเรื่องติดแอร์ที่คอริดอร์ที่ลงในข่าวนะครับอันนั้นก็คือผมมันหลุดไปเรื่องที่แปลกๆมันก็ไปแปลกๆเหมือนกันไม่รู้ติดไปทำไมนะครับก็ดูเพลินๆนะครับในบางเดือนอาทิตย์มันตกทางที่พอดีนี่รูปนี้แล้วเสร็จก็มารูปนี้ผมชอบมากผมว่าดูเหมือนหนังเมฆมันเคลื่อนนะครับเวลาถ่ายมันก็เลยขับไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเราอาจจะชอบคนเดียวคนอื่นก็ดูไม่ก็ชอบนะอันนี้ก็อยู่เทียบที่ถัดมางานราชการอันนี้งานการกุศลมันการกุศลครับมันเป็นงานเล็กๆที่ออฟฟิศทำหมดนะครับเป็นห้องสมุดคือความรู้สู่บ้านเกิดอาจารย์วิวัฒน์เขาไปเจออาจารย์คมสันที่ไหนไม่ทราบนะครับแล้วก็แนะนำมาบอกได้หมดเนี่ยเดี๋ยวที่ออฟฟิศเราช่วยได้หมดเสร็จตอนนั้น1,700,000นะครับแต่ว่าไอ้เบื้องหลัง1,700,000เนี่ยสร้างที่ขอนแก่นนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปดูไซต์เลยอาจารย์ก็ถ่ายรูปมาให้นะครับแต่นับถืออาจารย์จริงๆนะครับอาจารย์คมสันวงศ์วรรณนะครับแกอยู่มอ.แต่แกเป็นคนขอนแก่นแล้วแก
นึกยังไงไม่ทราบนะแกอยากจะทดแทนบุญคุณโรงเรียนเก่าแกก็ต่อแซกโซโฟนแกเป็นดุษฎีบัณฑิตนะครับเป็นด็อกเตอร์ด้วยแล้วแกก็เป่าแล้วแกก็มาถามผมว่าคุณสุภกรผมอยากนี้อย่างนี้ผมก็บอกก็แล้วแต่อาจารย์นะครับก็คือก็ถ้าได้ค่าจ้างก็ดีนะครับแกก็คุยกันไปคิดยังไงเท่าไหร่แล้วก็บอกไปตามเรื่องนะครับก็จริงๆงานราชการนี่มันให้อยู่ 2% นะครับแต่ว่าถ้ากลุ่มงานด้วยมันได้อีก 2% มันก็ 4% ถ้าเราเกณฑ์คือผมว่าไอ้ตอนเขาดีเฟนต์กันว่าทำไมงานราชการได้น้อยแต่ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าคือตอนแรกเนี่ยหน้าที่เราเนี่ยตามวิชาชีพที่สภาเขาเขียนเนี่ยเราต้องอยู่กับตึกจนถึงสุดท้ายก็คือให้เราอยู่กับจุดแต่เราไม่ใช่เป็นผู้ควบคุมงานรายวันไม่ต้องบันทึกประจำวันแต่เราต้องอยู่กับตึกตั้งแต่ต้นจนจบไอ้ราชการมาโดยเราเป็นสปิทว่าคุมงานก็ให้2ออกแบบก็ให้2มันก็เลยกลายเป็น4ซึ่งถ้าเราอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเราก็ได้ 4% ถ้า 4% ถ้ามันบายวอลุ่มนะครับเช่น100 ล้านมันก็ได้4 ล้านมันก็อยู่ได้งานปีนึงอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคนมันไม่เข้าใจว่า2% มันก็ไม่ได้เยอะนะครับที่ออฟฟิศก็เหมือนกันพอหนีมากๆมันก็จะขยับไปงานที่มันมีวอลุ่มเยอะเพื่อมันจะได้เอามาแฮนเดิลกับลูกน้องได้นะครับเอากลับมาที่อาจารย์ต่อครับตอนนี้เสร็จแล้วครับแกคงไม่เป่าแล้วนะครับแกก็เป่าอยู่เนี้ยไปตามห้างนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็มาคุยกับผมว่าอะไรคนมันก็แปลกๆนะแต่เราก็ศรัทธาแกก็เป่าแบบนี้ของแกแล้วแกก็ให้ผมมาแล้วก็ผมก็ทำตุ๊กตาให้แกดูนะครับแกก็เอาไปตั้งป้ายในหาดใหญ่นะครับไปเซ็นทรัลมั่งโน่นนั่นนี่มั่งแล้วก็2 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับก็เป่าจนได้นะครับแล้วก็โอเคในระหว่างทางแล้วก็เอาอะไรที่เป็นกิมมิคของแกมาใช้ด้วยนะครับแล้วก็นึกถึงว่าห้องสมุดแล้วก็เอาสัดส่วนทองคำอะไรเข้ามานะครับกว้างยาวเข้ามาใช้เป็นอาคารเล็กๆนะครับแล้วก็เอาแถวอีสานมาอยู่ข้างโรงเรียนแกก็ถ่ายรูปมาให้ดูผมว่าเอามาจับใช้กันได้นะครับก็ให้ช่วยกันที่ออฟฟิศนะครับบอกงานนี้งานบุญนะครับแล้วก็ทำอาคารนะครับจริงๆก็มีร้านทางลาดอะไรไปแต่ว่าด้วยเงินไม่มีทางลาดแกก็ตัดออกว่าคุณเล็กค่อยคราวหน้าแล้วกันแล้วก็เขียนแบบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แกก็ถ่ายรูปมาดูเราก็ไอ้ที่เราช่วยแกเขียนมันก็เป็นจริงนะดีกว่าเขียนแล้วเขาไม่สร้างนะครับเขียนแล้วสร้างก็คืนกับค่าแบบอะไรให้แกไปแต่เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยมีคนแก่ๆนะครับก็ดูมันมีคุณค่ามันดีกว่าเขียนงาน100-200 ล้านให้ราชการนะครับแกก็ตัดแรงไปว่าตังค์ไม่พอคนเล็กครับก็แล้วแต่อาจารย์นะครับอันนี้ก็คือก็ไปได้ผู้รับเหมาจริงๆผมดีไซน์เป็นแฟลตสลับนะครับจริงๆก็แบนท้องนะครับแล้วก็เสาแต่เบอร์ทางโน้นแกก็บอกไม่มีผูกเหล็กไม่เป็นแล้วจะให้เราขึ้นไปนะครับเราก็เขียนช็อปอะไรไปให้สุดท้ายผู้รับเหมาก็ไปเปลี่ยนเป็นแท้งเอาวางนะครับก็พอดูนะครับแกก็ถ่ายรูปมาให้ก็จริงๆงานมันก็เด็กได้ใช้นะครับแล้วก็ช่วยบริจาคหนังสือออฟฟิศก็เอาหนังสือเก่าๆอะไรส่งไปให้ครับคนแถวนั้นก็ได้ใช้ครับคนแก่คนเฒ่าซึ่งโครงการแบบนี้นี่ก็คนที่ช่วยกันตอนนี้ก็มาบางคนก็ไม่ได้อยู่ออฟฟิศไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บความทรงจำซึ่งผมก็ว่าไอ้งานพวกนี้ถ้ามีโอกาสมันก็น่าจะทำนะครับมีกุฏิมีวัดมีหลายๆที่มัสยิดนะครับเราก็มีโอกาสเราก็ช่วยกันได้นะครับก็หมดแล้วงานนะครับทีนี้มาในออฟฟิศผมรันออฟฟิศมา10 ปีหลังจากออกจากราชการผมว่าปัญหาในออฟฟิศก็คือการรู้ไม่เท่ากันของแต่ละคนแล้วมันไม่สมูทมันสะดุดไปหมดนะครับกับเวลาที่มันจำกัดนะครับมันไม่เหมือนทำงานคนเดียวทำงานทั้งออฟฟิศทั้งทีมผมว่าไอ้องค์ความรู้ของแต่ละคนเนี่ยมันต้องใกล้ๆเคียงกันมันถึงจะสั่งแล้วก็ฝากงานกันได้นะครับมันมีผมไปคุยกับสุริยะนะครับ
ระยะเขาคุยว่าพี่หนงต้นสิงห์แกทำงานคนเดียวแต่แกมีมือดราฟประจำการของแกมีคนเขียนตีอยู่ข้างตัวแกเพราะฉะนั้นแกก็ทำงานคนเดียวซึ่งนั้นก็คือจบมันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่พอเรามารันออฟฟิศเนี่ยเราเลือกอย่างนั้นไม่ได้ผมก็อยากจะกลับไปทำงานคนเดียวมั้ง มาเรื่อง knowledge นะครับเราก็มันมีสักพักหนึ่งนะครับเราก็หาองค์ความรู้จริงๆที่ออฟฟิศก็ทุกสุขเมื่อก่อนก็ KM กันนะครับหมายถึง knowledge management เราก็โยนเป็นคนละทัศน์แล้วก็กลับมาสอนคนในออฟฟิศเองนะครับทุกวันศุกร์ก็ทำกันอยู่เนี้ยนะครับบางคนก็กลัวไม่กล้าขึ้นเวทีก็หนีไปมั่งก็ถูกด่าถูกอะไรไปแต่หลักๆก็คืออยากจะให้เขาฝึกเพราะผมเชื่อว่าจริงๆเรานั่งฟังแล้วเราจำมันก็ไม่ค่อยได้แต่เมื่อไหร่ที่เราไปสอนคนอื่นเนี่ยเราก็จะทั้งรู้ทะลุรู้แจ้งแทงตลอดนะครับแล้วเราไปสอนคนอื่นได้ครับเรานึกถึงไอ้ภาษานะครับในหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่มันจะมีสาย1สาย2สาย3ตะวันออกตะวันตกนะครับผมอันนี้ถ้าภูเก็ตนะครับเราอยู่7 องศาเหนือตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันก็จะมีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องแผงกันแดดก็คือเดสโซเล่นะครับก็คือแผงกันแดดมีหลายประเภทเราก็คุยกันอยู่ในออฟฟิศว่าแล้วตกลงมันจะเลือกแบบไหนมาใช้กับทิศพวกมีอยู่เยอะมากแล้วมันดีกว่ากันจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็คุยกันก็ไปถ่ายกันมาดูแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นจริงๆผมว่าทำอยู่พวกนี้นะครับบางทีทำเรื่องไม้ไผ่มั่งทำหลายๆเรื่องเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้มันเมื่อไหร่นะครับแล้วก็หาแล้วก็เข้าโปรแกรมดูนะครับแล้วก็ทำไว้สัก12 ซีนาริโอนะครับแล้วก็ใช้โปรแกรมมาดูมันก็พบว่ามันก็มีหลายๆแบบนะครับมีทึบมีโน่นมีนั่นมีนี่แต่ประเด็นมันคือเราจะเอาอะไรไปใช้กับทิศไหนนะครับใน7 องศาเหนือแถวบ้านผมนะครับแถวใต้ซึ่งจะเชียงใหม่ก็อีกบริบทนึงภูเก็ตก็จะพอเป็นใช้กันได้นะครับแล้วก็เอาไปเข้าเนี่ยพวกนี้นะครับเสร็จแล้วก็มานั่งจับว่าถ้าแต่ละอันเนี่ยลองใส่ซีนาริโอทางที่ตะวันออกทิศใต้นะครับที่ตะวันตกที่ตะวันออกนะครับทิศเหนือแล้วใส่นะครับแล้วมันจะได้ค่าอะไรออกมาที่ความร้อนเข้าสู่อาคารของฟินและแต่ละประเภทเช่นอย่างนี้นะครับซีน1นะครับมันก็เปื่อยๆทั้งแน่นอนนะครับมันก็ออกมาแดงๆนะครับแต่ละทิศทางว่าทิศตะวันตกก็จะเยอะหน่อยนะครับ 6.25 พอทิศใต้ 5.87 นะครับซึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็จำลองไปทุกอันนะครับแล้วก็มาเลือกก็มันก็จะได้แนวคิดให้น้องๆว่าทีหลังก็เอาไปเลยถ้ามันออกตกก็พยายามจับพวกนี้ใช้นะครับถ้าเหนือใต้ก็เล่นมาบัดนะครับสำหรับโลเคชั่นนี้ซึ่งผมว่าสร้างแนวคิดพวกนี้ให้น้องๆเราก็จะไม่เหนื่อยนะครับเขาก็จะได้เลือกใช้อะไรที่มันโอเคดีกว่ามันรวมศูนย์อยู่ที่ตรงกลางแล้วมันต้องรอคำสั่งตกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งให้เขาอิสระแต่ให้เขาเลือกเอา knowledge อะไรมาใช้ให้เหมาะกับงานให้ได้นะครับเราก็จับมาเป็นแบบนี้นะครับเรามา4 เรื่องนะครับถัดมาก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าคงมีประโยชน์กับน้องๆนะครับเพราะผมก็รันออฟฟิศมาก็ไม่ถึงกับเบื่อแต่ก็เริ่ม50แล้วนะครับก็อยากจะพักผ่อนอยากจะเที่ยวครับแต่ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกว่าพอคนยิ่งแก่มันก็ยิ่งมีคอนเนคชั่นนะครับมันก็จะช่วยน้องๆได้แต่ก็อยากจะมีน้ำใหม่น้ำ2นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเผื่อจะได้ประโยชน์บ้างสำหรับคนที่จะมีแนวคิดว่าจะเข้าไปสู่งานที่มันเป็นบล็อกเป็นคอมเมอร์เชียลนะครับแล้วก็ต้องรันออฟฟิศนะครับถึงเดือนนึงวีโก้ก็หายไปคันอะไรพวกนี้นะครับซึ่งบางเรื่องมันก็น่าสนุกบางเรื่องมันก็ไม่สนุกมากนักนะครับจริงๆชื่อผมเป็นชื่อออฟฟิศที่แปลกๆจริงๆผมเริ่มพอออกจากราชการเนี่ยจริงๆผมจะทำ GIS ตอนนั้นจริงๆไม่ได้กลับมาจะเป็นด้านสถาปัตย์นะครับทำ GIS นะครับวางผังอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจะเป็นงานวิชาการแต่ว่าอยู่ไปจริงๆงานที่ได้เงินมันก็ต้องมาทางสถาปัตย์นะครับก็กลายเป็น PMC มันก็ชื่อมันก็
มันก็เลยไปออกแนวนี้ไปที่ออฟฟิศเราชอบทำงานประกวดนะครับเป็นช่องทางหลักที่ผมจะได้งานเพราะฉะนั้นมันก็จะไปพบกับข้าราชการนะครับก็เป็นการจ้างออกแบบจำกัดข้อกำหนดชื่อมันก็บอกนะครับว่าจ้างออกแบบจำกัดข้อกำหนดเขาก็เอาข้อกำหนดมาให้แล้วให้เราไปทำทีนี้มันก็จะมีกรุงเทพก็ลงมาเราก็ไปในหาดใหญ่ก็จะมีอยู่นะครับแล้วก็แจ้งชื่อแจ้งบุคลากรแล้วก็ลงทุนถ้าแพ้ก็กลับบ้านนะครับมันก็เสียเงินเปล่านะครับซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนมาทำโมเดลอะไรมันก็เสียเงินเป็นเยอะครับช่องหนึ่งอาจจะเกือบแสนแต่ถ้าแพ้ก็กลับบ้านน้อยแต่ถ้าชนะก็แลกกันกับโวลุ่มที่ได้เพราะฉะนั้นในออฟฟิศมันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องมีงานไม่ค่อยคิดคนเดียวผมเชื่อว่างานเนี่ยมันต้องมองหลายคนในสเกลที่มันคอมเพล็กซ์ขึ้นนะครับบ้านนี่ก็อาจจะโอเคแต่พอมันเป็นงานราชการเนี่ยมันเช่นศูนย์วิทยาศาสตร์ศูนย์วิชาการกีฬาหรือศูนย์กีฬาทางทะเลอะไรพวกนี้ซึ่งเราไม่เคยมีข้อมูลแล้วให้เวลาเราอยู่ประมาณ15 วันให้เรารีเสิร์ชโน่นนั่นนี่แล้วออกมาเป็นแบบซึ่งมันก็พิลึกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าคนที่มันทำอยู่ด้านนี้เยอะๆออฟฟิศในกรุงเทพเขาก็จะมี data อะไรอยู่เป็นหลักๆเราก็ใช้ง่ายๆนะครับเราก็แยกออกเป็นสัก2-3 สตูดิโออันนี้ก็ขึ้นมาแบบนึงอันนี้ขึ้นมาแบบแล้วก็เชิญพี่ๆนะครับที่รู้จักกันเช่นอาจารย์ว่าอะไรก็ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยแล้วเราก็รวมกันหลังจากถ้ามันโอเคแล้วมันก็ออกมาเป็นโปรโตไทป์เอาตัวเนี้ยไปพัฒนาเราก็ได้สูตรของเราก็คืออย่างเงี้ยก็คือใช้สูตรว่าถ้ามองมาถึงเรื่องสเปซถ้าเราอยากดับเบิลสเปซวอลลุ่มเข้าตรงนี้ถ้า3 คนมองเห็นเหมือนกันก็โอเคแสดงว่าไอ้ตัวนี้เอามาใช้ได้นะครับหรืออาคารนี้จะเอาทรงปัญญาทรงไทยน่าเล่นโอเคถ้าไปได้ก็ไปได้แต่ถ้าไอ้คนนี้อยากจะดีเฟนต์ว่างานแบบนี้มันฟิวกว่าแล้วพี่ก็ดีเฟนต์มานะครับซึ่งผมว่ากระบวนการพวกนี้มันทำให้น้องๆได้คิดแล้วก็อยากจะได้งานที่ของตัวเองแต่ว่ามันต้องผ่านศึกเราก่อนตอนในออฟฟิศนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แต่มันไม่ต้องถึงตัดแมสอะไรเพราะเวลาเราสั้นนะครับเราก็ใช้วิธีสเก็ตแล้วก็โยนมาแล้วก็มาดีเฟนต์กันในออฟฟิศนะครับเราก็จะมีแต่ละซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนเราให้เราทำอัลเทอร์เนทีฟแต่เมื่อก่อนเราทำอัลเทอร์เนทีฟโดยตัวเราเองนะครับผมก็จำลองมาว่าถ้าคนอื่นลองทำทางเลือกให้มันสัก3-4 ทางเลือกแล้วมาเลือกกันแต่ถ้าทุกคนมันเห็นสวยเหมือนกันก็ยังใช้ได้เหมือนกันใช้ได้แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาพัฒนาต่อแล้วเอาไปแข่งกับเขาอันนี้ก็คือหลักๆที่ออฟฟิศมาพออยู่ไปมันจะยิ่งยาวครับพอเราทำสโคปเองนะครับวางโปรแกรมมิ่งได้จากลูกค้ามาบ้างนะครับเสร็จแล้วทำสกีเมติกแล้วก็ไปดีไซน์พอดีไซน์เสร็จถ้าชนะประกวดก็กลับมาดีเวลลอปแล้วก็มาเขียนแบบนะครับขออนุญาตแต่ปัญหาวิชาชีพสถาปัตย์ก็คืองานบริการนะครับก็เมื่อกี้ก็ที่กับโจ้นะครับผมว่าหลักๆของเราก็คือทำให้ค่าแบบเราต่ำเพราะว่ามีบางคนไปบริการวิชาชีพโดยไม่อยู่จนจบเช่นเราอาจจะเคยได้ยินว่าพี่ผมเขียนแบบอย่างเดียวนะอะไรพวกนี้ซึ่งมันไปลดค่าของตัวเองบางคนเขียนก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองหรือไม่กล้ากลับไปไซต์ไม่กล้ากลับไปดูงานที่ตัวเองเขียนนะครับซึ่งแต่กับราชการมันไม่ได้ผมก็ต้องอยู่กับมันจนจบเพราะว่าไม่งั้นมันก็ฟ้องกลับไม่งั้นสภามันก็ร้องไปที่สภาก็กลับมาที่ผมอีกเพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นข้อดีว่ามันต้องอยู่กับมันจนจบเพราะงั้นมันก็จะได้เนียนขึ้นนะครับระมัดระวังมากขึ้นนะครับที่ออฟฟิศเราก็จะอยู่ทั้งซึ่งแล้วก็คอสเยอะมากพอสร้างแล้วก็ต้องส่งคนไปประชุมนะครับแต่ได้ฝึกน้องๆนะครับว่าอย่าหนีปัญหาผิดก็ถามมาก็กลับไปแก้นะครับแล้วก็หากลยุทธ์กันว่าจะให้ตัวเองรอดได้ยังไงดูเล่นๆนะครับนี่ก็คงจะรู้จักพุงเยอะเรื่อง
เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนี่ผมไปอ่านหนังสือหลายๆอันนะครับจริงๆก่อนเปิดออฟฟิศผมดูเยอะนะครับแล้วผมก็พบว่าคนมันออฟฟิศมันมีไม่กี่ประเภทตอนผมเปิดออฟฟิศนะครับสมัยโน้นสัก10 กว่าปีที่แล้วตอนยังไม่ออกจากราชการแต่ว่าคิดไว้ในใจว่าจะออกนะครับแล้วก็ไปดูมันมีออฟฟิศอยู่หลายๆประเภทนะครับเช่นสถาปนิก1 คนเด็กน้ำ1 คนสถาปนิก1 คนเด็กน้ำ3 คนนะครับสถาปนิกคู่เดียวกันสถาปนิกหัวเมียอะไรพวกนี้นะครับเราก็ดูแต่ว่าเราก็ดูเรนจ์ว่าจริงๆมันอยู่กันไม่นานพอลูกพี่เหนื่อยหยุดก็ลูกน้องก็แตกไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้อันนี้ซึ่งผมก็แล้วแต่นะครับบางคนก็คิดว่าสถาปนิกมันต้องอยู่คนเดียวแต่ถ้าเราคิดเรื่องเฟิร์มมันก็จะไม่มีเส้นที่มันยั่งยืนปุ๊บมันก็หายไปแล้วมันเสียดายสิ่งที่ทำมาเสียดายเซอร์วิสที่มันตั้งแท่นไว้นะครับก็ไปพบรูปอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้ามองเป็นคนนะครับเราก็จะมีเรื่องเทคนิคอยู่มือซ้ายนะครับมีเรื่องบริการอยู่มือขวานะครับในหัวก็จะมีเรื่องดีไซน์ที่เราฝังหัวมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนนะครับแล้วก็มีเรื่องท้องที่ต้องรันธุรกิจให้ได้นะครับแล้วก็มีเซอร์วิสไมล์หลักๆก็คือบริการอย่างเดียวเพราะเราขายบริการบางทีก็เถียงกันอยู่ในเพื่อนๆก็บอกสถาปนิกมันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าเราทำมาเราก็มันก็บริการนะครับมันมีอีโก้อยู่พักๆแต่พอสุดท้ายก็ต้องกลับไปบริการอยู่ดีนะครับแล้วก็มันก็ต้องเบลนด์กันหมดนะครับทุกๆอย่างเพื่อจะให้องค์กรมันไปรอดนะครับเนี่ยมันก็จะมีฟรีแลนซ์นะครับก็ไปร่วมงานกันนะครับแล้วก็อย่างผมนะครับภรรยาผมก็เป็นสถาปนิกแต่ว่าไปทำเค้กครับก็เพิ่งมายุ่งในออฟฟิศสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่าไปอยู่กับออฟฟิศที่มันมีหุ้นส่วนกันนะครับก็เป็นหลังๆก็จะ international practice นะครับแล้วก็มีเด็กที่เป็น developer มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับที่เราเข้าไปจอยอันนี้หมายถึงน้องๆนะครับแล้วก็เราก็มองภาพรวมแล้วเราจะเป็นแบบไหนนะครับในตอนนั้นก็พบว่าถ้าเกิดว่าช่องทางผมมันก็คือพออยู่ในภูธรเนี่ยมันหางานลำบากครับแล้วก็งานก็มาสัพเพเหระหมดนะครับเราอยู่ตรงเนี้ยเราถามวันนี้เราก็ต้องไปหาเอนจิเนียร์มาเองแล้วก็สื่อสารกันแบบใช้วิทยายุทธ์กันเยอะมากนะครับซึ่งผมว่ามันก็แปลกๆนะคือผมไปทำงานกับมาเลสถาปนิกมันนั่งหัวโต๊ะซัพพลายเออร์มันก็ออฟเฟอร์หมดทุกอย่างนะครับสี3 สกรีมโยนไป3 ยี่ห้อกลับมาสกรีมให้เลือกซึ่งผมว่ามันก็ดีนะผมไม่ได้ไม่เหนื่อยแต่ผมเห็นคนขายเห็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วมันส่งสกรีมให้ผมดูผมว่าผมไม่เหนื่อยกลับให้ผมต้องมานั่งคิดเองแล้วผมต้องเปิดแมกกาซีนแล้วผมก็ได้สกรีมเดียวแต่ผมโยนไปเลยโจตันโอเคเอาไปคุณก็มา3 สกรีมมาให้ผมแพทเทิร์นมาแบบเนี้ยแล้วมาให้ผมเลือกแต่นั่นเราต้องไปพัฒนาซัพพลายเออร์ให้มันบริการดีกว่าเขามาบริการเราเป็นแบบว่าพี่เข้าออฟฟิศหน่อยแล้วอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมว่าขยับให้เขามาบริการวิชาชีพแล้วให้เราได้นะครับผมว่าตรงนั้นน่าจะได้ประโยชน์กว่านะครับไม่งั้นเราต้องมาคิดหมดถ้าเป็นเมืองนอกเหมือนฟาสาดก็โยนไปเลยฟาสาดก็ยูไปจัดมานะครับผมอยากจะได้อย่างนี้นะครับผมว่าเตะสุดท้ายมันต้องเป็นแบบนั้นแต่เมื่อเราไม่ได้พัฒนากันทั้งหมดมันก็เลยกลายเป็นว่าบางเรื่องเราทำเองเสร็จแล้วก็ในเวลาจำกัดเราอาจจะทำได้ไม่ดีหรือว่าสเกลที่มันคอมเพล็กซ์ขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องการโปรเฟชชั่นอลที่มาทำนะครับซึ่งหลายแบบนะครับแต่ว่าถ้าภูธรเนี่ยผมก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับคุยกับไฟฟ้าอย่างเลือกลงโคมให้ก็มาพิกลพิการเพราะฉะนั้นมันต้องจับโน่นจับนี่แล้วก็ตรวจกันทีละระบบแต่ข้อดีก็คือทำกับใครก็รักกันนานมันจะได้ไม่พลาดเปลี่ยนหน้าไม่ค่อยได้นะครับทำกันแล้วก็ต้องทำกันยาวนะครับเราก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนใครแต่อีกแบบนึงก็คือลูกค้าก็คือไปหามาเองพวกวันนี้ก็เดี๋ยวว่ายุ่งก็ยุ่งนะครับเราระยะสั้นๆส่วนมากก็จะเป็นงานเอกชนนะครับเขาก็มีที่เขาสนิทมาเจอกับเรากลายเป็นเราก็เหนื่อยกว่าเดิมอีกเพราะเราเลือกอะไรไม่ได้นะครับยิ่งมา
ต่างจังหวัดมาจากที่อื่นนู่นนี่อีกก็อีโก้มีกันอยู่พักนึงกว่าจะลงนะครับเราไม่ค่อยเจอกับลูกค้าครับลูกค้าคาดหวังผมว่าลูกค้าคาดหวังแบบเขาไม่เคยมองว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่เราก็ไปปุ๊บเราก็ไม่เจอบัดเจ็ตเขาเพราะเรามองไล่ไปเรื่อยครับเขาก็มองลงล่างเราไม่เจอเขาตรงนี้เขาไม่เจอเราตรงนี้ใช่ไหมมันก็เนี่ยหลายปีแต่ว่ายิ่งผมราชการก็ประมาณอย่างนี้เลยครับเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราผมคอนซูมก็เซ็ตมีช่วงแรกๆมันมีสถาปนิกมาเป็นกรรมการแต่พอตอนเปลี่ยนคนปุ๊บกลายเป็นกรรมการตรวจการจ้างตรวจแบบร่างทั้ง1 2 3ก็ไม่เจอนะครับจะให้อยู่ในงบอย่างเดียวนะครับก็บางทีเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นครับเหมือนนึกถึงเพลงของเพื่อนพรมแดนนะครับสักไปสักมาบังกรออกเป็นอะไรไม่รู้แต่เส้นทางมันก็จะมีอยู่นะครับคือผมว่าเนี่ยผมก็ไปพบในหนังสือก็จริงผมก็มานั่งทบทวนตัวเองนะครับคือสมมติผมเริ่มต้นจากงานอะไรก็ได้มาที่ออฟฟิศรับจัดนะครับทุกงานก็คืออยู่ตรงหน้าก็เอาไปนะครับแต่ไอ้ทำตรงเนี้ยบางทีมันก็ได้ประสบการณ์มันไม่ใช่ว่าหาเงินนะครับมันก็ต้องเลี้ยงองค์กรนะครับปากท้องมันก็มาก่อนแต่ว่างานเข้ามาในภูธรมันก็เลือกไม่ได้แต่มันก็ขยับไปนะครับพอเราขยับไปก็เราก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมี efficiency นะครับจากนั้นก็เราชำนาญนะครับอย่างน้องๆทางภูเก็ตก็ขยับเป็นโรงแรมเขาก็ชัดเจนเรื่องนี้มันก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับเราจาก specialist หรือว่าปกติงานก็จะปกติรูทีนทั่วไปก็จะเป็น complex ขึ้นมันก็ขยับไปแบบนี้ตัวตนมันก็ชัดขึ้นจากการทำงานนะครับเหมือนอย่างผมถ้าถามตอนนี้พี่เล็กก็งานหลวงโอเคงานหลวงมันก็กลายเป็นแบบนั้นก็กลายเป็นหายลูกค้าทำงานอื่นๆไม่มี มีแต่งานหลวงมีแต่งานราชการเราเวรกรรมนะครับถ้าเมืองไทยก็คือรถจักรยานยนต์มันจะดีนะครับหลังจากนั้นก็คือทั่วถิ่นเกษตรดีก่อนสินค้าเกษตรดียางพาราดีนะครับรถมอเตอร์ไซค์ขายได้เสร็จปุ๊บก็มารถยนต์ขายได้แล้วก็อสังหาริมทรัพย์บูมหลังจากนั้นมันก็ตกขึ้นลงมาเลยนะครับกราฟมันก็จะวิ่งสมมติกราฟมันวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับรถยนต์ขายดีอสังหาริมทรัพย์แต่มันก็ตกพอตกปุ๊บเราก็ว่างงานใช่ไหมครับเราก็จะไม่มีอะไรทำนะครับซึ่งคล้ายๆกันนะครับบูมมาร์เก็ตมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันถดถอยปุ๊บรีคัฟเวอร์ก็กลับมาซึ่งลูปมันนานมากจริงๆมันผมว่าเนี่ยผมสอนน้องในออฟฟิศว่าก็พยายามจัดการอะไรคือลูกจ้างอย่าไปเป็นเลยเพราะเราต้องหาทางที่ทำให้ได้เงินถ้าเป็นรูทีนประจำเงินเดือนก็อยู่ไม่ค่อยรอดนะครับควรจะดูสถานการณ์แล้วก็หันมาทำตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองนะครับพยายามยังไงก็ได้ให้มันถือเงินอย่าไปทำรูทีนนะครับแต่ก็พยายามบอกอย่างนี้อยู่ก็จริงๆเราพบกันเพื่อจ่ายบางคนอยู่กัน5 ปีบางคนอยู่กัน3 ปีซึ่งเขาก็จะมีเส้นทางเขาที่ออฟฟิศมันก็เลยต้องเอาคนเข้ามาเสียบอยู่ประจำเพื่อไม่ให้แก๊ปมันหายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออีก2-3 สไลด์นะครับทั้งหมดแล้วผมว่าไอ้กราฟพวกนี้จริงผมเปิดออฟฟิศมาตอนนี้10 ปีมันก็จะเจอเรื่องพวกนี้สักช่วงหนึ่งลูกน้องหายนะครับกระท่อนกระแท่นอยู่สักยก2 ยกนะครับบางทีภาษีตามมานะครับบางออฟฟิศเปิดคู่กันอยู่ดีๆมันไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับมันก็รันไปได้พักหนึ่งสัก4-5 ปีไอ้เราก็ตุ๊ดก็ขยับขึ้นมาตอนนี้ก็สัก10 ปีแล้วผมก็ไปดูคนอื่นก็ดูออฟฟิศกรุงเทพหลายที่มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขาจะหากินบุญเก่าได้แต่หลังจากนั้นมันก็มีหลายๆที่เหมือนกันพออยู่ไปสัก25 ปีลองนึกถึงตอนเราหนุ่มๆออฟฟิศที่ดังๆหนุ่มๆก็เฟลเพราะฉะนั้นสแปนผมว่ามันก็ฮันนีมูนกันได้อยู่แค่นี้นะครับออฟฟิศครับแล้วก็
แต่ทำไมเราก็ถามว่าแล้วทำไมออฟฟิศในหนังสือซองอะไรแล้วก็ยังได้ยินอยู่แสดงว่ามันมีวิธีจัดการอะไรที่มันพิเศษขึ้นนะครับก็ไปเจออีกสไลด์หนึ่งแล้วก็บอกก็เปลี่ยนเป็นหาอีกเจเนอเรชันมาสวมให้มันดีจะได้กินบุญต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งหลายๆออฟฟิศในกรุงเทพเขาก็ทำกันก็เข้าใจนะแต่ผมก็ชมเชยว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องจริงเพียงแต่ว่าจะจัดการยังไงนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเสียดายบุญเก่าหมดนะครับ knowledge ที่มันอยู่ในออฟฟิศครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็ศักยภาพของแต่ละออฟฟิศไม่งั้นเราก็กลายเป็นวันแมนโชว์ไปแต่ถ้าทำเฟิร์มมันต้องทำประมาณนี้นะครับมันถึงจะไปต่อได้เจเนอเรชันสู่เจเนอเรชันก็คิดว่าคงได้ประโยชน์นะครับตอนนี้ก็กำลังหา second generation อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีงานอยู่4ประเภทผมว่า1กำไรน้อยแต่พึงพอใจมากนะครับเช่นอาคารเมื่อกี้ห้องสมุดผมก็ว่าอยู่ช่อง4มันไม่ได้อะไรเลยแต่มันโอเคนะครับมันสบายใจใครงานกำไรน้อยแล้วก็ไม่รู้อะไรกูทำไปได้ยังไงกำไรเยอะนะครับแต่ก็โอเคอาจจะไม่พึงพอใจนะครับแต่อันนี้ก็เอ็กซ์ตร้าเลยนะครับมันก็อยู่ช่องไหนก็แล้วแต่ใครเลือกนะครับซึ่งบางทีเราเลือกก่อนได้ก็โอเคจะได้ไม่ต้องไปเจอนะครับแต่ถ้าทำไปแล้วอยู่มันต้องทนทำมันก็ต้องไปหาช่องอยู่สักช่องหนึ่งนะครับให้มันไปได้นะครับซึ่งก็ดูแล้วมันชอบเลยเอามาแชร์ให้ดูนะครับสุดท้ายมันก็อยู่ที่เราเลือกนะครับก็คงจะหมดนะครับมันมีภาพผมชอบถ่ายภาพนะครับผมชอบรูปนี้เป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ผมว่าไอ้คอมเพล็กซ์อะไรพวกนี้มันเยอะแต่มันมีไอ้ตัวเนี้ยผมก็เลยไปใส่สีมันให้มันเด่นผมก็ว่าเนี่ยมันต้องเนี่ยโฟกัสชีวิตมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับมันมีอะไรที่มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้แต่มันดูแล้วมันเด่นก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะแฮนเดิลชีวิตหรือว่าวิชาชีพเรายังไงนะครับไปยืนบนสะพานแล้วก็ถ่ายมาตลาดน้ำเราถ่ายมาแล้วก็ถามว่าถ่ายมาจากไหนบางทีมุมทุกๆมันก็มาได้อันนี้เป็นผมนั่งเขียนรีวิวแล้วผมเข้ารูปข้างหลังมีลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่รู้รูปใครผมก็เอามาซ้อนเล่นๆดูมันก็เนี่ยบางทีชีวิตเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนะครับเหมือนน้องเขาไปเที่ยวมาผมอิจฉานะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ขึ้นรูปผมก็นั่งฝันอะไรของผมมีอยู่กระต๊อบก็ต้องมีนาข้าวซึ่งอาจจะเป็นของคนอื่นนะมีผมอยู่นิดเดียวแต่ก็ต้องไปคอนโทรลเขาว่าอยากเปลี่ยนอาชีพอันนี้ผมขึ้นเองตอนหลังๆก็ล้าหลังแล้วก็หัดน้องๆให้น้องๆหัดดีวิดให้เขียนผมก็เอามาซ้อนดูนะครับคือผมก็ถนัดแมนนวลมากกว่านี่ก็คงได้ประโยชน์ครับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ถือว่ามาจากหัดใหญ่ก็มาแชร์ความรู้กันโอเคครับครับก็สำหรับการนำเสนอของพี่เล็กก็ครบถ้วนนะฮะทีนี้ก็เช่นเดิมเข้าสู่ช่วงถามตอบถ้าได้มีคำถามบ้างครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยรับงานที่เป็นโครงการของทางราชการหรือว่าบางท่านที่อาจจะกำลังจะรับหรือยังไงเนี่ยมีไหมครับเชิญถามได้ครับลองดูนะครับท่านใดมีคำถามบ้างแต่ส่วนผมเองผมมีหน้าบ้านก็เป็นหมดนะครับตั้งแต่พิธีกรถึงหน้าม้าครับคืออย่างนี้พี่เล็กเมื่อตอนต้นนะครับที่พี่เล็กเริ่มบรรยายเนี่ยมีประเด็นของการพอเราเขียนรายละเอียดเนื่องจากต้องการควบคุมแบบที่เราดีไซน์ใช่ไหมครับสีอะไรวัสดุอะไรเพื่อกำหนดฟีลลิ่งของอาคารนั้นๆแต่ทีนี้จังหวะเดียวกันมันกลายเป็นการเอื้อเฟื้อประโยชน์ให้ผู้ค้าผู้ประกอบการอย่างเงี้ยทีนี้ประเด็นแบบเนี้ยเราอยากให้พี่เล็กช่วยพูดถึงวิธีการจูนปัญหาเนี่ยระหว่างผู้ออกแบบกับเจ้าของงานคือหน่วยงานราชการที่ให้รู้สึกว่าเราไม่เป็นผู้เอื้อเฟื้อจุดนั้นครับ
จริงๆคือไปทำราชการเนี่ยมันต้องจับหลักก่อนผมเลยไปเรียนกฎหมายกับนิติศาสตร์ดูแล้วมันไม่เข้าแต่ประเด็นก็ไปเรียนนิติศาสตร์ครับแต่อย่างนี้ครับคือคล้ายๆกับภาครัฐเนี่ยมันต้องมีกฎหมายมาควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปลงรายละเอียดเรื่องกฎหมายทีนี้ไอ้เรื่องสเปคเนี่ยมันกฎหมายสำหรับมันมีมติรัฐมนตรีเขียนว่าให้ผู้ออกแบบนะครับเขียนให้มากรายที่สุดอันนี้หลักหนึ่งหลักสองก็คือถ้ามีระบุเป็นมก.อยู่แล้วก็ให้ใช้มก.นั้นแต่เวลาเราดีไซน์เนี่ยเราเอาแค่นั้นมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปนั่งเลือกโค้ดเบอร์นะครับแพทเทิร์นผิวซึ่งมันต้องเยอะกว่านะครับผมก็ฝืนไปเพราะผมใช้หลักสุจริตนะครับผมไม่งั้นผมก็จะหาราคาไม่ได้เพราะว่าของมันมีเรนจ์ประเทศเราเนี่ยแปลกๆนะครับมันมีเรนจ์อย่างนี้แล้วก็เรนจ์แบบนี้ในวัสดุตัวเดียวกันผมก็ต้องสเปคแต่ผมก็จะขมวดท้ายบอกว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาผมชี้แจงได้แล้วผมก็ให้ราคาผู้รับจ้างตามที่ผมเลือกนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเทียบเท่าก็เทียบเท่ามก.แต่มันก็จะมีอย่างนี้อีกก็คือผมสเปคไปเลยเสร็จแล้วสเปคที่อยากได้นะครับไม่ได้สเปคเชียร์เสร็จแล้วไอ้กรรมการเนี่ยมันจะไม่กล้าเปลี่ยนแบบไม่ว่ากรรมการไหนนะครับถ้ามันไม่พิเรนหรือว่ามันมีวัตถุประสงค์อื่นเขาก็ถึงจะเปลี่ยนแบบปกติเขาจะไม่กล้าเปลี่ยนแบบนะครับถ้าเราระบุไว้ในแบบได้แต่ว่าในแบบนั้นระบุแล้วอย่าไปเอาอะไรที่มันเทียบเท่าเหมือนยกตัวอย่างคุณต้องการเอา BM ใส่เข้าไปเป็นวัสดุที่หนึ่งแต่คุณเอา Yaris มาอยู่ข้างๆซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่หลักสุจริตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็คือ1 2 3มันอยู่ในเรนจ์เดียวกันแล้วเลือกกันได้อันนี้ก็โอเคชี้แจงได้แต่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้มันสเปคงานราชการพอไปอ่านดูแล้วมันจะแปลกๆมันมี BM อยู่แล้วมันมี Yaris เข้ามาเป็นเทียบเท่าเผลอไม่รู้เอาซาเล้งอะไรมาต่อท้ายอีกอันหนึ่งนะครับมันเทียบเท่าแบบไม่จริงนะครับซึ่งจริงๆวิชาชีพเราก็อย่าไปทำแบบนั้นบางทีก็ไปรู้จักกันก็เตือนเขาก็ได้ซึ่งแบบเอายาริสมาเทียบ BM หรือต่อพ่วงด้วยซาเล้งเนี่ยมันดูจะสอบชัดเจนใช่ไหมครับไม่ดีครับซึ่งจริงๆคนปกติก็อ่านออกนอกจากว่ามันไปในทิศทางเดียวกันระหว่างคนทำแบบกับกรรมการคือผมเองไม่มีประสบการณ์ในการออกแบบงานราชการนะครับทีนี้อย่างสมมติว่าผนังตัวเนี้ยผนังผืนเนี้ยจะทาสีเทาเฉดเนี้ยเราต้องไปทำการบ้านใช่ไหมว่าไอ้เทาเฉดเนี้ยถ้าในตระกูล TOA มันเป็นโค้ดนั้นตระกูลโจตันเป็นโค้ดนี้หรือว่าตระกูลดูลักเป็นโค้ดนั้นและอื่นๆอย่างนี้เหรอครับพี่ก็ต้องแบบนั้นเลยถ้าไม่งั้นก็ต้องสงวนไว้ว่าให้ผู้รับจ้างนะครับเสนอช็อปเดอร์อิงให้พวกแบบปีหน้าครับคือแต่มันแปลกๆตรงว่าฟิตมันมีเวลา90 วันเพราะงั้นมันจะเลือกเฉดสกรีมมันแทงกั๊กนะครับก็คือเลือกไปก่อนแต่ว่าเรื่องสีเฉดไหนมันราคาไม่ต่างกันมันไม่ค่อยมีผลแต่มันตัดกรณีว่ามันต้องถามกลับเราก็จะไว้2 อย่างคือเราเลือกซึ่งปกติเราก็เลือกตั้งแต่ perspective อยู่แล้วเพียงแต่หาโค้ดมันลงกับอีกอันนึงก็คือเราเขียนขมวดไว้ข้างใต้ว่าถ้าในช่วงนั้นก็ให้ผู้รับจ้างทำช็อปหรือเขียนในรายการประกอบแบบมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างนึงเข้ามาสมัครออฟฟิศผมมันจะไม่เคยอ่านรายการประกอบแบบเลยคือรายการประกอบแบบเนี่ยคือผมทำราชการนะครับมันมีส่วนสำคัญมากกว่าผมว่ามากพอๆกับแบบแต่น้องๆที่มาจากเอกชนเขาไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มากนะเช่นยกตัวอย่างสเปคอิฐหินปูนทรายโน่นนั่นนี่ต้องทำยังไงกับมันนะครับในรายการประกอบแบบออฟฟิศผมอยู่ประมาณนี้แล้วผมเป็นคอนซัลท์คุมงานผมก็จะเอาตัวนี้เป็นคัมภีร์ซึ่งพอเราระบุไว้ว่าให้ผู้รับจ้างทำเสนอช็อปโรลลิ่งกลับมาก่อน30 วันมันก็จะรอดตัวคือมันก็จะมีตัวเล่นว่าถ้าคุณไม่ส่งมามันก็เลยคุณล่าช้าคุณจะมาโวยดีไซเนอร์ไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวกันไว้แล้วก็ขออีกข้อเดี๋ยวผมมีข้อ2ท่านอื่นมีคำถามไหมครับระหว่างนี้พี่แม็กเชิญครับผมถามทุกคนว่าอยากฟังทุกคนสวัสดีครับพี่เป็นเกียรตินะพี่นะได้มาบรรยายให้น้องๆฟังว่าเป็นผู้รู้แล้วก็
นะครับเป็นพี่น่านับถือผมก็อดีตรับราชการเหมือนกันก็แต่ผมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะผมจะตอบอันนี้แรกแชร์ก่อนนะพี่เนาะเพราะผมมันโดนข้อหาล็อกสเปคบ่อยนะครับเพราะว่าสเปคมันไม่มีเทียบเท่าในความคิดผมคือถ้าอยากได้อย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคำว่าเทียบเท่าเนี่ยแสดงว่าเหมือนถ้าผมต้องการสเปคเนี่ยแล้วเขาไปเทียบเท่ากับสิ่งอื่นซึ่งคุณสมบัติมันต่างกันมากเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ผมเคยคุยกับสตงว่าถ้าเราเอาถูกเนี่ยมันถ้าผมอันนี้คำพี่บูลเลอร์นะฮะถ้าว่าถูกแต่ใช้แล้วเสียต้องเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ถือว่าถูกนะเราเอาราคาที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าถ้าเอาถูกมาอีกปีเปลี่ยนอีก2 ปีเปลี่ยนผมว่าค่าเปลี่ยนค่าหรือค่าอะไรผมว่าวุ่นวายนะคือต้องอันนี้ผมว่าแถวนี้ต้องมีความกล้าผมก็ต่อสู้เหมือนกันก็คือผมให้สเปคประตูแพงมากเลยของเขาเนี่ยประตูผมใช้สแตนเลสใหญ่มากแล้วก็โดนข้อหาว่าทำประตูบานเนี่ยเป็นแสนเลยเนาะเกือบ200,000นะฮะแต่ว่าผมบอกว่าถ้าเราไปใช้เหล็กแต่มันจะเป็นต้องเป็นสแตนเลสเพราะมันอยู่ข้างนอกนะครับมันไปเหล็กไม่ได้เพราะเหล็กเดี๋ยวคุณมันก็เป็นสนิมเคลือบยังไงก็เป็นสนิมนะครับก็ต้องใช้เพราะมันถือว่าลงทุนครั้งเดียวจบนะก็อันนี้ผมว่าถ้าเรามีเจตนาดีนะฮะผมว่าไม่มีปัญหาเรายินดีจะต้องตอบคำถามเขาผมก็นั่งตอบคำถามตาต่อตาเลยว่าผมไม่มีประโยชน์ที่อะไรจะซับซ้อนประโยชน์ของผมก็คือราชการได้ของดีใช้ได้นานๆอันนี้คือประโยชน์ครับแต่ถ้าคุณมานั่งละเมียดละไมในการใช้เงินแล้วก็คือเรามีวงเงินครอบอยู่แล้วนะฮะสมมติวงเงินประมาณการงบประมาณเนี่ยครอบอยู่แล้วส่วนตรงเนี้ยดีเทลเล็กน้อยเนี่ยเราใช้ของแพงบ้างถูกบ้างเรามีหน้าที่เกลี่ยใช่ไหมแต่ถ้าสตงมานั่งดูเป็นจุดๆว่าทำไมตรงนี้สูงจังเลยผมว่านั่นแหละเรามีความกล้าที่จะตอบคำถามอ่อนเลยนะผมต้องถามแกเนาะ อันนี้ผมแชร์พี่เล็กว่าถ้าอย่างเราเนี่ยครับถ้าอย่างเราถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าพี่เล็กมองในการบริหารจัดการเฟิร์มค่อนข้างจะทะลุโปร่งแล้วค่อนข้างสตาร์ดี้มาดีเรียกว่าถามวันนี้ควรจะเกษียณตอนไหนครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จเนาะแต่ว่าเหมือนเราเทรนฝรั่งนะเราเห็นริชาร์ดเกียร์มันยังหล่ออยู่นะแต่มันเป็นพระเอกแต่เราหาสรพงษ์มาเทรนคนไทยไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆแสดงดีนะผมชอบสรพงษ์แต่สรพงษ์ไม่ได้เป็นพระเอกตอนอายุปัจจุบันมันก็เลยตอบไม่ได้ว่าแล้วมันจะเกษียณเมื่อไหร่ผมว่ามันอยู่ที่ผมให้2 หลักแล้วกันนะถ้าจะเป็นผมนะครับคำตอบผมว่า1เมื่อเราใช้ทรัพยากรเกลี้ยงหมดแล้วเราก็ควรจะเกษียณนะแต่ไอ้ใช้หมดเนี่ยมันคือมันตามเทรนอะไรไม่ทันแต่มันเก๋าอยู่แต่เราก็จะเหมือนผมบอกว่าเนี่ย55ผมสลาโลแล้วนะคือว่าจะไปทำอย่างอื่นนะครับก็บอกที่ออฟฟิศว่า55ตอนนี้ผม50ก็เหลือ5 ปีผมก็พอถึง55แต่ผมช่วยน้องๆได้ก็คือผมอาจจะมีคนรุ่นเดียวกันที่รู้จักแล้วเขาก็มีเงินอยู่แล้วเขาก็อยากจะทำงานซึ่งก็ได้คอนเซ็ปชั่นแล้วเอามาอินพุตเข้าไปออฟฟิศนะครับแล้วก็นั่นคือหลักที่1หลักที่2ก็คือหลักที่1เมื่อกี้ก็คือมันใช้หมดแล้วมันก็คงจะไม่มีอะไรมารันออฟฟิศได้นะครับส่วนที่2ก็คือสร้าง second generation ได้เมื่อไหร่ก็ไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือไม่ใช่ต้องการเนาะ บางทีมันจะว่าเกษียณมันคงไม่เกษียณนะครับมันเพราะเราอยู่กันกับน้องๆแต่ถ้าเอาอย่างรุ่นเก่าผมว่าเหมือนอาจารย์หลายๆคนพอเลิกปุ๊บแกก็เลิกเลยไอ้เพื่อนผมที่เคยอยู่ในออฟฟิศแล้วผมว่าเอาแล้วตกลงเองไปทำอะไรมันก็ไปนั่งเขียนแบบอยู่ที่บ้านซึ่งบอกว่ามันไม่เวิร์กใช่ไหมนะซึ่งผมว่าอาจารย์คนนั้นแกคงจะยกออฟฟิศให้เลยถ้ารันได้เพราะแกก็ไม่ได้นิดมันนี่แล้วนี่แต่มันกลายเป็นทุกอย่างเบรกไปหมดอาจารย์ก็กลับไปกินน้ำชาตอนเช้าอะไรเงี้ยใช้ชีวิตแก
ไอ้คนที่มันเคยอยู่ในออฟฟิศก็กลับไปเขียนแบบที่บ้านแล้วก็ไม่มีงานเพราะเราเรียนมาเราไม่เคยถูกสอนให้หางานเราถูกสอนให้ทำงานใช่ไหมฮะมันก็เลยทำอะไรไม่เป็นหางานไม่ได้ไม่รู้จักใครก็กลับไปเขียนแบบวันดีคืนดีก็ไปเจอเพื่อนแล้วของานทำมั่งซึ่งผมว่ามันล้มมันเฟลผมว่านะครับมันมีดาวเด่นอยู่ไม่กี่คนหรอกในธุรกิจเราที่มันจะไปรันงานอะไรกลับมาได้ที่มาเลี้ยงเป็นเฟิร์มนะครับนอกจากฟรีแลนซ์มันมีอยู่น้อยมันยังรุ่นผมจบสมมติสัก60ผมเหลืออยู่5 คนที่ทำงานด้านนี้อยู่นอกนั้นก็ไม่รู้จะตัดยางเปลี่ยนอาชีพอะไรมาไปหมดนะครับก็ใช้สูตร80-20อยู่ดีนะฮะมีหายไป80ก็เหลือ20ไว้ที่มันทำอยู่ว่าก็ประมาณนี้นะครับถึงถามตอบแม็กว่าเกษียณเมื่อไหร่ผมว่าถ้าคำตอบกับแม็กก็คือแล้วแต่ใจแม็กนะเกษียณเมื่อตายแม็กอาจจะไปแนวประมาณดาราฝรั่งครับก็คือแก่แล้วก็ยังเก่าอยู่นะครับเราก็อยากเวลาดูพระเอกหนังฝรั่งใช่ไหมมันแก่แล้วแต่มันเก่าดีแล้วครับเดี๋ยวพี่เล็กขออีกข้อนึงครับ อีกนิดนึงคือเกี่ยวเนื่องนะฮะจากที่อาจารย์วิวัฒน์เคยพูดอยู่หลายทีว่าในต่างประเทศบางประเทศนะเนาะสถาปนิกเนี่ยนอกจากออกแบบเขียนแบบในงานชิ้นนั้นแล้วยังคงต้อง involve กับงานจนกระทั่งเป็นผู้เซ็นอ6เซ็นอนุญาตใช้อาคารซึ่งบ้านเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นนะฮะทีนี้ในนี่มุมที่1ทีนี้อีกมุมหนึ่งที่อาจารย์เล็กพูดเมื่อสักครู่ว่าเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรในบริษัทการให้ความรู้การพัฒนาทักษะเนี่ยผมก็เลยอยากจะเอา2 ข้อนี้มารวมกันแล้วก็ถามว่าอย่างบ้านเราเนี่ยคือตอนนี้นะกรรมธิการภูมิภาคทั้ง3หรือว่าส่วนกลางรวมเป็น4เนี่ยเรากำลังพยายามพัฒนาตัวบุคลากรด้านวิชาชีพเราเนี่ยพัฒนาสถาปนิกทุกๆคนแล้วประเทศเราจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมที่ตัวสถาปนิกเนี่ยจะ involve กับงานชิ้นนั้นคือไม่ใช่แค่เขียนแบบเสร็จไงอันนี้ผมบูรณาการตั้งแต่ของคุณวีชัยเมื่อวานนะคุณวีชัยที่มาพูดเรื่องการออกแบบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับงานชิ้นนั้นเช่นโรงแรมเนี่ยออกแบบตราออกแบบบริการอะไรให้เขาจนกระทั่งเนี่ยสถาปนิกเป็นผู้เซ็นอ6ให้อาคารนั้นๆพี่เล็กมองยังไงว่าบ้านเราจะไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่เนี่ยครับผมว่ามันสุดท้ายมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับคือหมายถึงควรจะเป็นใช่ไหมคือกฎหมายมันพอเนี่ยผมล่าสุดผมไปสัมภาษณ์สถาปนิกอาเซียนมาก็โอเคได้นำเบอร์ไปแล้วทีนี้คือเราตามหลังนะครับไอ้เมืองนอกผมเรียนบินมานะครับที่บินมันจบปั๊บมันต้องอินเทอร์ชิพอยู่3 ปีผมกลับมาผมขึ้นทะเบียนคสผมบอกผมสถาปนิกแล้วแต่มันต้องอยู่อีก3 ปีอยู่กับในออฟฟิศมันถึงจะออกมาสอบได้ช่วงนึงตอนสมัยคสแล้วปัจจุบันตอนนี้มันเท่ากันหมดแล้วแต่บ้านเราก็คือไม่รับอินเทอร์ชิพมาสักพักก็คงต้องรับอินเทอร์ชิพหมายถึงว่าจบปี5ปุ๊บก็ยังไม่ปล่อยให้เป็นเด็กอยู่ครับก็ไปเข้ากระบวนการอินเทอร์ชิพอยู่สัก3 ปีแล้วก็ออกมาซึ่งมาตรฐานมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้เขียนกฎหมายทีนี้ไอ้เรื่องเหมือนในมาเลนะครับที่ไปมันก็จะมี Architect of Record กับดีไซน์ Architect ซึ่งโอเคถ้าเอา Norman Foster มาเขาก็ดีไซน์แต่เขาก็มาเจอโลเคอลแล้วไอ้คนโลเคอลคนนั้นเนี่ยมันก็ต้องแฮนเดิลงานไปจนสุดท้ายแล้วมันก็เซ็นปล่อยให้ใช้ใบอนุญาตอ6ก็เหมือนกันซึ่งมันจะโอเคกว่าแต่ของบ้านเราเนี่ยคือมันยังไม่หลุดตรงนั้นทีบางทีก็โยนเป็นภาระคนคุมงานบางทีก็โยนให้นายช่างเทศบาลก็ปล่อยอ6ออกมาหรือไปซีล็อกก็ปี้เอกสารเดิมๆมาแล้วก็ปล่อยอาคารใช้ซึ่งถามว่าตึกมันก็จะเพี้ยนไปนะครับไองานไหนที่สถาปนิกบริการอยู่หมดมันก็จบโอเคแต่งานไหนที่มันไม่ได้บริการมันกลายเป็น developer เป็นคนจัดการให้ได้ใช้อาคารซึ่งบอกว่างานมันก็ไม่ได้เกิดได้ดีนะครับถ้าไปสักพักผมว่ากฎหมายเดี๋ยวเราก็จะมีของสภาก็มีมาตรฐานวิชาชีพฉบับใหม่ขึ้นมาซึ่งผมคงจะได้อ่านกันแล้วนะครับก็จะไปลงรายละเอียดให้สถาปนิกเยอะขึ้นนะครับเช่นสถาปนิกต้องนั่งบนโต๊ะต้องคอนโทรลนู่นนั่นนี่ทุกอย่าง
ขียนไว้อยู่ในมาตรฐาน ซึ่งเวลาศาลตีความก็จะไปเอามาตรฐานเนี่ยมาจับเรามันก็มีคดีอยู่ในหาดใหญ่ก็หลายเคสแล้วนะครับพวกนี้แต่ก็จะเปิดช่องว่างไว้ว่าอ๋อถ้าคุณไม่อยากจะรับมาตรฐานวิชาชีพนี้คุณก็ไปเขียนสัญญากันต่างหากแต่ถามว่าเวลาเราไปรับแบบน้องๆก็มาปรึกษาผมว่าพี่ผมไม่มีสัญญามีPO อยู่ใบเดียวซึ่งจริงๆอย่าไปทำแบบนั้นไอ้ PO นี่มันพอมันรับปุ๊บมันไม่รู้จะหาหลักอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเขาก็ไปหามาตรฐานที่เราสังกัดถูกไหมฮะไปหาว่าคนเมื่อก่อนเขาทำเป็นยังไงมาตรฐานเขาทำยังไงคุณออกแบบร่างคุณรับเงินไปช่วงนี้แล้วคุณต้องไปเหมือนสัญญาหลักของสมาคมที่เขียนว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดแล้วให้สถาปนิกเข้าไซต์เดือนละครั้งอันนี้ก็เป็นหน้าที่แล้วนะครับกับน้องๆไปรับใบ PO มาอย่างเดียวเวลามันมีเรื่องขึ้นมาก็ไปเอาหน้าที่ขององค์กรที่เราทำตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปรับก็จะไปรับต้องเขียนสัญญาต้องรายละเอียดจริงๆผมว่าพวกทนายนี่เดินอยู่เต็มไม่หมดให้มันดูสัญญาให้จ่าย500ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับดีกว่าเราเอาตัวเข้าไปถลังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลูกค้ามันก็มีหลากหลายประเภทนะครับก็อย่าไปเชื่อมากนะครับคือไม่รู้มันต้องเป็นแบบฝรั่งสัญญามาเงินมานะครับเพราะเราทำอยู่แล้วเราถูกสอนให้ทำงานนะครับเราถูกสอนให้จบงานในภาพเป็นจริงหลายๆที่ก็ผมเองก็เห็นมานะหลายๆที่ที่ตัวสถาปนิกเนี่ยตั้งแต่งานในระดับบ้านหรืออาคารที่ใหญ่กว่าบ้านนะที่ได้มีโอกาสดูแลงานชิ้นนั้นหมายถึงดูแลแค่ลูกค้ารายนั้นนะจนกระทั่งเรียกว่าอะไรจนกระทั่งคลอดนะจนกระทั่งออกเป็นรูปเป็นร่างหรือเปิดกิจการก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ว่านั่นแหละที่สุดแล้วบ้านเราก็ยังคงมีเยอะที่แบบว่าตัวสถาปนิกตัวพวกแบบเองเนี่ยไม่ได้เซ็นแม้แต่ม.29ในงานชิ้นนั้นๆใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะดูแลงานของเราเองนะครับก็หวังนะครับผมเองก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นหวังให้วงการบ้านเราเป็นแบบนั้นนะครับก็คงจะติดเรื่องฟรีครับฟรีคือไม่รู้ให้%ทำไมนะบางทีเราก็ไม่ผมก็เคยมีอารมณ์นี้นะครับคือให้เขียนแล้วก็ผมดูว่าเป็นเรื่องเป็นราวเยอะผมก็สเก็ตให้เพราะมันสนิทกันผมก็สเก็ตบ้านให้อย่างนี้แล้วก็ที่ไปหาที่ไหนเขียนแล้วกันคืออย่าให้ผมต้องไปนั่งเซ็นควบคุมงานให้ต้องเขียนแบบให้ก็คือคนสนิทกันก็โอเคสเก็ตให้เขาก็อย่างน้อยก็มันไม่ต่างอะไรถ้าผมมองดีๆก็คือผมก็กลายเป็นคนสิงคโปร์แล้วผมสเก็ตให้ก็ได้เฟิร์สไอเดียแกก็เอาไปหาโลคอลอะไรของแกไปซึ่งปกติเราก็ทำมันอยู่เพียงแต่เราไม่ได้มองภาพให้มันเล็กทีนี้ท่านอื่นๆมีคำถามไหมครับพี่เจมส์ใช่ครับไม่เป็นเรื่องสั้นวันนี้พูดเรื่องนี้วันนี้ผมจะถามตั้งแต่ที่พี่เล็กบอกว่าเมื่อกี้ทำงานราชการอย่าง2%นะครับแล้วถ้าคุมงานด้วยจะเป็น4%มีสัญญาใช่โอเคคือที่ผมอยู่แถวนู้นนะครับสถาปนิกเขาจะอยู่กับงานนะครับคือคล้ายๆว่าเป็นคนเช่าเป็นในตัวเป็นตัวแทนของเจ้าของงานแล้วก็เราก็ทำจบเองแล้วก็ในทีมสถาปนิกที่ทำงานออกแบบเนี่ยจริงๆโปรเซสของการออกแบบนี่มีแค่สัก5%ได้ไหมของทั้งหมดที่เอาไอเดียมาทำที่เหลือนี่เมเนจเมนต์ล้วนๆแล้วก็งานเทคนิคทำดีเทลอะไรทุกอย่างแล้วก็เรื่องราคาเรื่องยินเรื่องสเก็ตด้วยแล้วทีนี้ผมอยากรู้ว่าอันที่นู่นเป็นอย่างนั้นผมว่าในยุโรปเลยเป็นอย่างนั้นนะแต่เมืองไทยเรายังมีเราคอนซัลท์อยู่ผมอยากถามว่าถ้าเกิดผมปี2 ปีหรือ3 ปีหรือว่าจะไม่เกษียณเลยนะแต่ผมจะกลับมาทำที่บ้านเนี่ยถ้าผมจะเปลี่ยนทำลักษณะนี้เองเพราะว่ามีไอเดียอย่างนี้เนี่ยผมหาทีมงานเนี่ยผมเจ้าของเลยพี่เล็กมาจ้างผมออกแบบสมมติว่าพี่เล็กเป็นคนสิงคโปร์ก็แล้วกันแล้วทีนี้ดันบอกพี่เล็กว่าผมทำแบบนี้นะผมนะผมเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยบ้านหลังใช้เวลา2 ปีผมก็อยู่ตลอดแล้วก็เป็นงานของเราด้วยทีนี้ไอ้เบิกจ่ายเนี่ยก็เป็นตามระบบว่า
ก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเป็นไปได้ไหม คือจริงๆงานเนี่ยมันมีเยอะนะเช่นแม้อยู่ทางนี้อาจจะได้เกณฑ์สมาคมคือคาเฟ่ซึ่งมันเรนจ์มันต่างกันมากไอ้ที่ผมเอามาเสนอคือเป็นของราชการแล้วมันเขียนเป็นกฎหมายไว้ มันก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ว่าจริงๆเอกชนเขาก็จ้างกันเยอะนะครับหรือเราเหมือนที่เราเคยได้ยินนะครับบ้าง10 ล้านกับ7%นู่นนั่นนี่ก็ผมว่าก็โอเคก็เอา7%หรือว่า700,000ก็มาหารสแปน18 เดือนแล้วอยู่คนเดียวมีน้องรับอยู่คนนึงผมว่าสร้างงานได้นะครับก็ไปได้เพียงแต่ว่าเราจะได้ค่าฟรีอยู่ในเรนจ์ไหนเรามีความสุขกับมันนะครับแต่เป็นธุรกิจคือผมมันสาเหตุที่ผมต้องคุมงานเพราะลูกน้องมันกินเงินเดือนทุกวันนะครับจริงๆใจก็ไม่ได้อยากแต่ว่าเผอิญว่าได้เป็นข้าราชการไอ้ข้าราชการเนี่ยเขาขุดสระไว้ให้อันหนึ่งแล้วก็เข้าวันแรกเขาก็โยนไปในสระถ้าเองโผล่มาได้ก็เองก็จะได้เป็นข้าราชการที่โอเคได้ไหมครับคือมันต้องรู้ทุกเรื่องซึ่งโรงเรียนไม่เคยสอนมันก็โยนลงไปในสระระเบียบนู่นนั่นนี่มาสายเขียนรายงานประชุมเองต้องรู้หมดถ้าเองโผล่มาได้เขาจะเอามือไปจับมาให้เราก็ได้ผมไปทำงานรายการวันแรกก็ให้ผมไปตอกเข็มแล้วไปคุมตอกเข็มจากสถาปนิกนะครับผมไปตำแหน่งสถาปนิกซึ่งผมก็ไม่เคยมีเนเจอร์ด้านนี้แต่มันต้องเพราะมันเป็นหน้าที่ที่เจ้านายสั่งให้พอลาออกจากราชการมันก็เลยมองลักษณะนี้ก็คือดีไซน์เราก็เรนจ์มันก็อยู่แบบนี้นะครับแต่ละเดือนมันก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะงั้นเราต้องหารายได้ถ้าเป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าพาสซีฟอินคัมก็ไปเปิดหอพักแล้วก็ได้ทุกเดือนผมก็เอามั่งผมก็เอาคอนซัลแทนเข้ามาผมก็รับวิศวกรมาเป็นช่างเทคนิคแต่ผมสถาปนิกมันก็จะไปตอนเป็นครั้งคราวตั้งแต่ว่าทำงานสถาปัตย์แล้วก็จะมีเงินเข้ามาซัพพอร์ตออฟฟิศทำให้ออฟฟิศมันประคองไปได้นะครับวันดีคืนดีก็ประคองเงินเดือนกันไปเรื่อยมันก็ได้2 ทางซึ่งผมว่าเป็นธุรกิจที่ดีแล้วในงานคอนซัลแทนส่วนมากก็จะเป็นวิศวกรส่วนมากไม่ค่อยมีสถาปนิกมาทำงานคอนซัลแทนเราก็จะได้เป็นแค่เฟืองแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าสถาปนิกมานั่งทำทั้งหมดผมว่าเซ็นน่าจะดีกว่าตั้งแต่ต้นจนจบสถาปนิกมองได้มากกว่าไม่ได้ก้าวล่วงวิศวกรนะครับแต่ว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นว่ามองตั้งแต่ต้นมองบริบทได้แล้วจนจบงานได้น่าสนใจครับเสริมพี่เล็กนิดนึงนะประเด็นเนี้ยคืออันนี้ผมประสบเองเลยหลายๆโครงการที่คือโครงการที่ผมดูแลอยู่นี่นะคือเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนนั่งหัวโต๊ะสถาปนิกโครงการไหนที่สถาปนิกเป็นหัวแถวคอนซัลท์ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันโอเคเพราะว่าผมพูดตรงนี้นะอาจจะก้าวล่วงนิดนึงแต่ขออภัยคือวิศวกรอ่ะเขาจบได้ไม่เหมือนเรานะฮะคือวิศวกรจะมองมิติหลายๆมิติแบบเรามองเนี่ยไม่ออกแล้วจนกว่าเราอธิบายไปและแกค่อยเอาทางแง่วิศวกรรมมาตอบโจทย์เราถึงจะจบแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้วิศวกรเป็นผู้นำเขาก็มองในมิติของเขาซึ่งอาจจะจบเรื่องความแข็งแรงแต่ไม่จบเรื่องความงามในการใช้สอยคือนานแล้วเมื่อก่อนผมเคยได้พบกับอาจารย์สมบูรณ์ต้องขออภัยผมจำนามสกุลท่านไม่ได้อาจารย์สมบูรณ์ท่านเป็นด็อกเตอร์ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลด้วยแล้วก็วิศวกรรมทางทะเลเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอ.หาดใหญ่นะฮะอาจารย์พูดกับผมในหัวใจของงานก่อสร้างเรานะครับเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าให้นึกถึง3 เหลี่ยมไฟ3 เหลี่ยมแห่งไฟนะครับองค์ประกอบ3 อย่างที่ทำให้เปลวไฟมันติดมีเชื้อเพลิงมีออกซิเจนแล้วก็มีความร้อนขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไฟไม่ติดอาชีพเราก็เหมือนกันอาจารย์บอกว่าประหยัดปลอดภัยใช้งานได้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเราเฟลเนี่ยผมจำมาจนทุกวันนี้แล้วก็ผมมาประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานนะทุกตัวเลยทุกโครงการที่ผมดูแลเนี่ยถ้าบกพร่องไปจากตัวใดตัวหนึ่งใน3 ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละทีนี้ทำยังไงเราก็ต้องดึงวิศวกรด้านต่างๆ M&E หรือว่าโครงสร้างต่างๆเข้ามาแล้วมันมาผนวกกับสถาปัตย์ของเราใช่ไหมพี่เล็กเนี่ยผมจะบอกว่าที่พี่เล็กบอกเมื่อกี้ว่าคนนั่งหัวโต๊ะน่าจะเป็นสถาปนิกผมเห็นด้วยอย่างที่สุดเลยครับแต่ถ้ามีแย้มอยู่นิดนึงคือจริงๆคือถ้าเป็น
วิชาชีพเดียวๆผมไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอนซัลแทนที่เป็นเฟิร์มมายังไงเขาต้องส่งใครมาแล้วก็โอเคกว่าแต่ภูธรเนี่ยมันเขาไม่ชอบเปิดบริษัทกันมันผมก็อยากจะได้บริษัทวิศวกรไม่ถึงกับท่านอาจารย์อรุณชัยเสรีหรอกแต่ว่ามีบริการกันแถวนี้บ้างดีกว่าจะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งผมว่าพออาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาอะไรมากในเชิงองค์กรผมก็อยากจะจ้างที่มันเป็นองค์กรนะครับเพราะเวลาไฟกันมันจะได้ไฟกันองค์กรชนองค์กรงานไฟฟ้าแต่เราภูธรเราไม่ได้บริการวิชาชีพแบบนี้อันใหญ่นะครับที่นี่อาจจะมีกรุงเทพข้ามมาบ้างเราก็จะมีอาจารย์อยู่คนเดียวซึ่งก็เราก็ไม่แน่ใจว่าแกจะอัปเดตอะไรมากเปล่าไม่ใช่ว่าเรากระดูกเหนือกว่าแต่เราก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ใจผมถ้าอยากในหาดใหญ่มันก็ไลฟ์ดิ้งมีฉันก็ได้จ้างแต่มันไม่โผล่มาเลยทีนี้ให้เราข้ามไปที่อื่นเราก็กังวลนะครับมันก็เลยกลายเป็นผิดฝาผิดตัวแต่ก็สนับสนุนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนก็อาจจะเจอเหมือนน้องแก้วว่าแต่ถ้าเป็นเฟิร์มผมว่าคนพอมันตรวจออฟฟิศมันก็ต้องมีมาตรฐานมี QC ครับโอเคครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายนะครับหลายประเด็นเลยจากอาจารย์สุภกรอักษรสว่างนะครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญพี่แม่นะครับคุณปัญญาสุขแก้วท่านรองประธานกรรมการสถาปนิกทักษิณภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับได้กรุณามากล่าวขอบคุณท่านวิทยากรนะครับพร้อมทั้งมอบของที่ระลึกขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองประธานครับสำหรับหน้าที่นะพี่มันปีพี่ก็ผมก็หลังจากที่ว่าได้เป็นกรรมการบริหารมานานแล้วก็วันนี้สับตัวเองมาเป็นวิทยากรบ้างนะครับรู้สึกไงพี่มีความสุขไหมหลังจากได้ใช้งานน้องๆมานานน้องก็ใช้บ้างนะครับโอ้ได้ความรู้ไหมฮะจากพี่เล็กสนุกสนานผมว่าโอเคเนี่ยเล็กผ่านงานราชการแล้วก็เดเวลลอปเฟิร์มมาพอสมควรผมว่ามิติมุมมองในการบริหารเนี่ยแต่อย่าเพิ่งรีบรีไทร์พี่ปีเตอร์ซุมทอยนั่งระบายสีอยู่เลยนะครับ80 ปีแล้ว66 ปีแอดซอฟยังดีไซน์เลยคือเท่านี้เนี่ยผมเคยคุยกับลูกน้องมันมีความสุขมากๆเลยนะในชีวิตก็คือถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยอายุ30กว่าเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนแล้วหมอเนี่ย60เขาไม่ให้ผ่าตัดแล้วนะถ้าวันนี้ทำไม่ได้ครับ70ก็ยังออกแบบได้เราไปกลัวตัวเราเองมากกว่าเพราะว่างานเราไม่เหนื่อยไงนั่งวาดรูปก็ได้ตังค์แล้วว่าใช่ไหมฮะก็เลยมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะรีบไปรีไทร์นะครับก็ที่พูดไม่ใช่อะไรคือไม่อยากให้พี่รีบรีไทร์โอเคนะฮะขอบคุณครับ